วันหนึ่งอยู่ดีๆก็มีเหล่าแมลงคุมหัวปริศนาจับขังแมงมุมสาวชุดแดงนามว่าฮอนเน็ตซึ่งถูกตรึงไปด้วยมนต์อะไรสักอย่างทำให้ขยับไม่ได้แล้วขบวนรถลากติดกรงก็เดินทางกันมาอย่างยาวไกลจนมาถึงปากทางเข้าดินแดนลึกลับแต่จู่ๆก็มีผีเสื้อประหลาดมาเกาะที่กรงจนเหมือนมนต์สะกดแตกสลายทำให้ฮอนเน็ตสามารถใช้ใยไหมของตนเองขึงกับหน้าผาจนทำให้แมลงไอโม่งทั้งขบวนและตัวเองก็เผลอล่องจุ้นตกหน้าผาไปพร้อมกันฮอนเน็ตหัวกระแทกพื้นสลบเหมือดจนเกือบโดนอาวุธตัวเองทิ่มหัวเป็นรูพอฟื้นคืนสติก็พบว่าตัวเองอยู่ในป่ามอสกูโตจนกระทั่งเจอผลไม้ประหลาดที่ผึ้งน้อยตัวหนึ่งหวงแหนเฝ้ามันอยู่การเจรจาก็เป็นไปได้ด้วยดีเลยรีบเด็ดมาจึงรู้ว่าเป็นผลไม้บอสเบอร์รี่ซึ่งฮอนเน็ตเองก็หน้ามืดวิงเวียนคล้ายจะเป็นลมมาตลอดทั้งทางทั้งอ่อนแอและไร้เรี่ยวแรงจะวูบมิวูบแหล่และระหว่างทางก็ได้เจอมอสเบอร์รี่อีกผลหนึ่งอันนี้นี่ต้องขอแรงพึ่งน้อยช่วยเราอีกแรงไม่งั้นคงยากที่จะได้มาพอเก็บได้มาแล้วก็ตอบแทนพึ่งน้อยตามสมควรจากนั้นก็เริ่มจะสังเกตเห็นผีเสื้อประหลาดที่มันคอยมักชี้ทางให้เราเสมอแต่ดันชี้มาให้เจอบอสตบบอสตัวแรกก็คือมอสนางพญาเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บเลยว่ามันต้องใช้เข็มที่แหลมเฟี้ยวที่ตูดโจมตีแน่นอนแต่สู้ไปสักพักฮอนเน็ตก็ได้รับรู้ว่าไอ้เข็มที่ตูดเนี่ยมันเป็นเพียงเป้าหลอกแต่หัวชี้โดนี่แหละคือของจริงโดนเข้าไปแทบทุกดอกจุกพอตัวสุดท้ายก็ได้จังหวะที่ดีเพราะมันชนจนหัวโนระบมไมเกรนแทบแตกเหมือนกันเลยซัดมันเข้าไปเต็มเหนี่ยวจนเอาตัวรอดมาได้จากนั้นฮอนเน็ตก็ได้เดินโซซัดโซเซเพราะโดนหัวกระแทกมาสาหัสสากันจนสลบคาที่แล้วก็โดนทุบหัวให้ตื่นโดยป้าแม่บ้านที่ดูแลโบสถ์และก็ได้รับรู้มาว่าที่นี่คือดินแดนฟาลูมที่ถูกครอบงำโดยวิญญาณร้ายและเหล่าแมลงคุมหัวพวกนั้นก็มาจากซิทาเดลเมืองหลวงอันศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่และที่นั่นก็จะเป็นหมุดหมายของฮอนเน็ตที่จะไปล้างบางไอ้พวกที่อุ้มเรามาให้สิ้นซากฮอนเน็ตก็ได้เดินทางต่อจนมาพบกับแคมป์ตรงชายแดนฟาลูมโบนบอททอมตูดกระดูกก็ได้มาพบปะกับเหล่าผู้แสวงบุญที่จะมุ่งหน้าไปยังซิทาเดลตามความเชื่อแต่โบราณเพื่อให้บรรลุเป็นคนดีถึงแม้ว่าจะต้องมาตายระหว่างทางก็ตามแต่ก็มีผู้แสวงบุญบางตัวที่รับรู้ว่านี่มันไปตายชัดๆก็เลยไม่กล้าเดินทางกลัวจนตัวสั่นแล้วก็มีพ่อค้าที่ชื่อเป๊ปหนอนชัยตูดรีดเลือดไอเทมก็น่าใช้ดีแต่ราคานี่โคตรจะแพงเช่นกุญแจเก็บมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ราคาดันทะลึ่งแพงกว่าเพื่อนเฉยเลยไม่มีตังค์ซื้อก็เลยเดินมาเจอกับฟลิกเคยเป็นแมลงช่างกลมาก่อนกำลังก่อสร้างวิชวอร์กำแพงปรารถนาที่จะบันดาลให้คนที่เขียนคำอธิษฐานให้สมหวังเป็นจริงได้แต่ฮอนเน็ตก็ไม่ได้สนใจอะไรจึงเดินทางต่อระหว่างทางก็ได้เจอกับดักมากมายและก็สัตว์ร้ายนานาชนิดเข้าจู่โจมจนมาเจอกับเชอร์มาที่กำลังแหกปากด้วยความเชื่อว่าประตูจะเปิดได้เมื่อร้องเพลงฮอนเน็ตก็เลยหาทางอ้อมมาเปิดสวิตช์ประตูให้แต่เชอร์มาดันกับเห็นว่าประตูมันเปิดได้เพราะเสียงร้องเพลงอันไพเราะของเขาฮอนเน็ตนี่ถึงกับปวดเฮดกันเลยทีเดียวเดชะบุญฮอนเน็ตโชคดีเจอเงินมหาศาลแขวนอยู่ระหว่างทางรวมแล้วเก็บได้ราวๆมากถึง30 กว่าบาทเลยแต่ก็ต้องมาเสีย30 บาทนั่งสบายก้นทุกตูดให้กับม้านั่งอัจฉริยะออโตเมติกซึ่งมาคิดดูแล้วไม่คุ้มเลยที่จะมาซื้อม้านั่งแถวนี้แต่ก็ต้องยอมเพราะตอนแรกไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ระหว่างทางก็เห็นป้ายโฆษณาชวนเชื่อขนาดใหญ่ว่านี่เป็นการเดินทางที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป่าหูผู้แสวงบุญทั้งหลายฮอร์เน็ตก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักก็เดินทางมาต่อที่มาโลเส้นทางไขกระดูกจนมาเจอกับคาราวานตัวหมัดที่กำลังเดินทางแต่ตัวหมัดบางตัวกับหายสาบสูญฮอนเน็ตก็เลยรับปากว่าถ้าเจอก็จะช่วยแล้วกันจากนั้นก็ได้มุ่งหน้าไปต่อจนมาเจอกับซากของผู้แสวงบุญที่ถูกวงแหวนสีเหลืองกลมๆสังหารจนตุยเรียบแล้วก็เผชิญหน้ากับชาคล่าซึ่งเป็นนักรบที่แข็งแกร่งฉายาวงแหวนหาเซียนกำลังหาอาจารย์ที่พัดหลงกันอยู่และบอกว่าที่เขาจัดการพวกแสวงบุญคาที่เนี่ยก็เพราะพวกมันเกิดอาการบ้าคลั่งลุมเข้าโจมตีใส่ฮอนเน็ตก็ไม่ได้เชื่อนะแต่ชาค่าได้อวดตัวว่าเขาเป็นผู้ชี้นำทางมือหนึ่งได้เขียนแผนที่ดินแดนนี้ไว้บางส่วนด้วยฮอนเน็ตก็เลยตัดสินใจลองซื้อเพราะเผื่อว่าตัวเองอาจจะหลงทางแต่พอได้แผนที่มาก็รู้สึกเหมือนของไม่ตรงปกไม่เหมือนที่โฆษณาไว้เพราะแผนที่เนี่ยมันวาดได้ไก่เขี่ยมากมิน่าอาจารย์ของชาค่าถึงได้หลงทางได้ก็เลยเผลอคิดว่าชาค่าน่าจะเป็นพวกต้มตุ๋นจนฮอร์เน็ตได้เดินทางต่อไปยังส่วนลึกของป่ามอสก็ได้พบกับผู้แสวงบุญที่มีอาการแปลกๆเหมือนถูกเส้นใยเข้าสิงร่างแล้วพวกแสวงบุญอยู่ๆก็เข้ามาตุมทำร้ายฮอร์เน็ตโดยทันทีหรือว่าสิ่งที่ชาค่าพูดเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงแล้วบังเอิญฮอร์เน็ตได้ฟาดงวงฟาดงาจนเจอถ้ำลับนำไปสู่การเจอที่พันได้ครึ่งท่อนและฮอร์เน็ตก็ได้เจอยุงที่มันคาบอะไรก็ไม่รู้ส่องแสงแวววับน่าสนใจก็เลยเกิดความโลภกิเลสตัณหาเข้าครอบงำจึงใช้ความพยายามในการสังเกตความเชี่ยวชาญและความอดทนอย่างมากรอจังหวะและฝีมือที่เฉียบคมในที่สุดก็สอยดาวได้อย่างงดงามแต่สิ่งที่ได้มันคือมอสเบอร์รี่ที่กินไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บมาทำส้มตำอะไรจากนั้นฮอนเน็ตก็เหมือนจะหลงทิศหลงทางมาเจอกับแมลงยักษ์ประหลาดอ้วกเป็นกรดโดน2 ทีเท่านั้นแหละถึงกับม้วยมรณากันเลยทีเดียวแต่ด้วยความมุ่งมั่นก็ใช้ใบก้อนปราบมันได้และก็เจอประตูที่ต้องใช้กุญแจไขกับเศษหน้ากากเพิ่มพลังชีวิตหลังจากนั้นฮอนเน็ตก็มีทุนมากพอมาซื้อเข็มกลัดแม่เหล็กแมกนีไทบุชตาหนอนชัยตูดจากเป๊ปหนอนรีดเลือดในราคา120 บาทขาดตัวที่ซื้อก็เพราะอยากดูดเงินเข้าแอปเป๋าตังค์ได้อัตโนมัติขี้เกียจเดินเก็บเศษเงินตามถนนพอได้ไปลองแล้วประสิทธิภาพก็ถือว่าคุณภาพเอาเรื่องพอเลี้ยวมาทางขวามือก็ต้องตกกระจายกับไส้เดือนยักษ์ที่โดนใยแมงมุมตึงร่างทั้งตัวกำลังดิ้นทุรนทุรายฮอนเน็ตจึงได้เข้าพยายามจะช่วยแต่จะช่วยยังไงวะระหว่างทางก็ได้บังเอิญทำลายกำแพงลับจนได้มาเจอซากของแมลงคุมหัวใกล้หน้าผาคาดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่จับฮอนเน็ตมาตอนแรกแล้วพัดตกลงมาเดี้ยงแถวนี้พอค้นตัวก็เจอเอกสารคำสั่งของซิทาเดลแต่ก็อ่านภาษาแมลงไม่ออกอยู่ดีหลังจากนั้นฮอนเน็ตก็ได้เดินทางมาถึงแถวบ้านล้างของวีเวอร์ช่างทอผ้าแห่งฟาลูมซึ่งตอนนี้ก็เหลือแต่ซากปรักหักพังจนกระทั่งได้มาเจอรูปปั้นปริศนามีเสียงลึกลับและเหมือนจะมีเจตจำนงฝากอนาคตของอาณาจักรที่ถูกครอบงำให้กับเราโดยมอบท่าไม่ตายซิลสเฟียร์หอกใยไหมมาให้จนฮอร์เน็ตสามารถทะลวงใยแมงมุมหนาๆราวกับคอนกรีตได้อย่างง่ายดายราวกับปอกกล้วยเข้าปากจนได้มาเจอกับแมลงป้ามอสดูอิดกำลังต้มซุปอยู่พอดีป้าแกก็บอกให้เราบริจาคมอสเบอร์รี่ให้แต่กว่าฮอร์เน็ตจะเก็บเบอร์รี่ได้มันต้องอาศัยแรงความพยายามอย่างเด็ดเหนื่อยแสนสาหัสแต่ป้าก็บอกว่าจะต้มซุปคนดียอยักษ์กะลันให้กินแบบไม่อั้นโปร่งใสแต่อย่าถามเยอะเดี๋ยวเราจะไม่ใช่เป็นคนดีก็ไม่ได้ว่าโลภนะแต่เพราะเราเป็นคนดี
ก็เลยให้เบอร์รี่แบบไม่ยั้งคิดไม่ใช่ว่าจะฉลาดน้อยนะแต่แมลงป้าดูท่าทางจะเป็นคนดีจริงๆแล้วป้าก็ใจดีสะเดาะข้อต่อชะตาแถมให้ฟรีๆแล้วบอกให้เราลงไปในหม้อชำระบาปตอนแรกๆก็รู้สึกเอะใจแปลกๆแต่ก็เชื่อเพราะป้าน่าจะเป็นคนดีก็เลยรู้สึกอิ่มบุญแต่พอฮอร์เน็ตนิ่งไปสักพักสุกจนเปื่อยเลยตูแต่ก็ได้เครื่องประดับดวงตาของป้าดูอิดมาซึ่งถ้าเราบาดเจ็บมันก็จะไปเพิ่มหลอดใยไหมสีเขียวให้กับเรามีประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่ะจากนั้นก็ลงมาใต้ถุนบ้านได้เจอซอกลึกลับแล้วก็เจอยุงติดบั๊กจนกระทั่งได้มอสเบอร์รี่มาอีกผลหนึ่งและคราวนี้ฮอนเน็ตก็สามารถช่วยไส้เดือนยักษ์ได้แล้วโดยใช้ซิลสเฟียร์ทะลวงเข้าไปแต่ไส้เดือนยักษ์เบลบีสกับหันมาแว้งกัดใส่ฮอร์เน็ตแต่ฮอร์เน็ตก็ได้ตามตบสั่งสอนมันหลายฉาดไม่รู้ว่ากี่ฉาดเอาว่าน่วมพอตัวจนกระทั่งมันสำนึกและเชื่องลงในบัดดลและจู่ๆน้องไส้เดือนเบลบีดกับกลายร่างเป็นรถไฟฟ้าสาย8แรงทะลุนรกทะลวงทุกซอกไปซะแล้วจากนั้นเดินมาเจอห้องประหลาดที่มีระฆังขนาดยักษ์ก็กดสวิตช์ตีไปเผื่อจะได้เลขสวยๆรวยกับเขาบ้างจากนั้นก็ได้เดินทางกลับมาแวะที่แคมป์โบนบอททอมก็ได้มาเห็นฟิกนักซ่อมเขาได้เปิดมูลนิธิวิชวอลขึ้นมาเพื่อขอรับบริจาคซะงั้นหวังว่าคงจะไม่โอนเงินบริจาคให้แป้งนะเฮ้ยก็เลยบริจาคเศษเปลือกล้ำค่า200ชิ้นไปและเสนอตัวไปเป็นธุระจัดหาผ้าคลุมของผู้แสวงบุญที่ไม่ใช้แล้วมาให้ฟิกเติมพลังรู้สึกขอบคุณและบอกว่าฮอนเน็ตช่างมีจิตใจที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาฮอนเน็ตก็เลยไม่รอช้าขอไปเรี่ยรายรีดไถกับผู้แสวงบุญที่ถูกครอบงำทุกตัวก็ให้ความร่วมมือกันอย่างดีแห่มาบริจาคกันอย่างล้นหลามรับมือแทบไม่ไหวฮอนเน็ตก็ทำได้เพียงแค่ขอบคุณอย่างถึงลูกถึงโคนแล้วก็ขอรับผ้าคลุมเก่าๆไปด้วยจิตใจที่อิ่มบุญพอได้รับครบก็ไม่รีรอช้ารีบควบไส้เดือนด่วนเบลบีดกลับไปที่ตูดกระดูกบนบอททอมแต่การรีบของฮอร์เน็ตนั้นทำให้แมลงแสวงบุญขี้กลัวตัวหนึ่งถึงกับกลัวไส้เดือนยักษ์จนตัวสั่นงันงกน่าสงสารแต่ก็ไม่รู้ช่วยยังไงหลังจากที่เสร็จกิจกับฟิกเติมพลังแล้วรับค่าเหนื่อยมาสมน้ำสมเนื้อเรียบร้อยก็กลับไปยังสถานีอีกครั้งแต่ปรากฏว่าแมลงขี้กลัวตัวนั้นกลับหายสาบสูญไปไหนก็ไม่รู้แต่แล้วเมื่อฮอร์เน็ตเดินทางไปต่อได้ยินเสียงคล้ายกับหมาหลงปรากฏว่านี่คือตัวหมัดที่พัดหลงจากคาราวานตัวหมัดสาบานเถอะว่านี่คือตัวหมัดไม่ใช่น้องหมาจากนั้นเดินทางต่อก็เจอกับระเบิดเขมรโอ้โหโชคดีที่มีผู้แสวงบุญช่วยฮอร์เน็ตไว้ได้ทันท่วงทีแต่โคตรอันตรายเลยแถวนี้ระเบิดกันเป็นว่าเล่นเกือบจะโดนเป็นขาที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ยระหว่างทางเข้าป่าก็เจอกับสภาพผู้แสวงบุญนอนแอ่งแมงเท้งเต้งเฝ้าลากมะม่วงกันเกลื่อนกลาดและฮอร์เน็ตก็ได้พบเจอกับแมลงยักษ์ใส่หน้ากากกะโหลกก็เลยได้เข้าไปทักทายไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันไม่พอใจจนโดนมันไล่ฟาดเต็มเหนียวแทบจะหลับแต่ก็หนีกลับวิ่งตูดชี้ออกมาได้ใกล้ๆละแวกนั้นก็เหมือนจะมีโรงแรมอยู่และก็ได้เจอกับม้านั่งสุดที่รักน้ำตาแทบจีไหลเวนหาตั้งนานพอสำรวจแล้วก็พบว่านี่มันไม่ใช่โรงแรมแต่มันคือคุกใต้ดินแหล่งจับแมลงอาชญากรนี่หว่าแล้วก็พบว่าในคุกมีอาวุธที่น่าสนใจซ่อนอยู่แต่ก็มีจิ้งจกหัวขโมยกลินเดลติดอยู่ในคุกด้วยฮอนเน็ตก็เลยจำใจพังกงทิ้งแบบไม่คิดเพื่อที่จะไปเอาสเตทพินเข็มบินอาวุธลับจะเอาไปล้างแค้นเจ้ายักษ์ที่มันไล่ทุบหัวเราแบบไม่ปราณีคราวนี้ฮอนเน็ตก็ได้สวมหัวใจปีศาจหมายเขมือบเหยื่อที่อยู่ตรงหน้าการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านฟาดฟันกันอย่างสูสีดูดีแทบไม่มีหัวร้อนให้เห็นในที่สุดชัยชนะก็เป็นของผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ว่าแต่เอ็งไม่ใช่บอสแถวนี้หรือวะแม่งโหดชิหายและฮอนเน็ตก็เริ่มสังเกตว่าแถวนี้มดแดงทำไมมันเยอะจังแล้วก็เข้าสู่เส้นทางฮันเตอร์มาร์ชถนนแห่งการล่าและสิ่งที่ได้เจอก็คือมดคันไฟบ้าเลือดเว้อมดบินได้ก็มาว่ะ
และมดซามูไรระห่ำถือกระดูกยาวแหลมฟาดฟันแบบไม่ยั้งมือแล้วก็ยังมีนินจาดำดินที่ขว้างอาวุธลับได้แม่นบรรลัยทางด้านบนหนามสุดแสนอันตรายดันมีตัวบัตรถูกจับอยู่หนทางแถวนี้ทำไมมันลำบากจังวะฮอร์เน็ตก็เลยได้ลองใช้ชีวิตอยู่แถวนี้นานพอตัวจนแหกลี้ภัยมาแถวกระต๊อบเล็กๆซึ่งก็มีเจ้าพวกมดดักซุ่มอยู่เต็มไปหมดฮอร์เน็ตแทบกระอักเอาตัวไม่รอดจนกระทั่งชาค่าโผล่เข้ามากระทันหันคิดว่าจะมาเป็นศัตรูแต่ชาค่านั้นกลับเข้าจู่โจมพวกมดอย่างดุเดือดจัดหนักจัดเต็มตอนแรกฮอร์เน็ตก็ดีใจรอดแล้วตูแต่ที่ไหนได้วงแหวนของชาค่ามันช่างคล้ายกับอาวุธขว้างของมดดำดินเสียเหลือเกินแถมบดบังวิสัยทัศน์การมองซะอีกทำให้เกิดสงครามการต่อสู้กันอย่างชุลมุนวุ่นวายอีลุงตุงนางตังนิงจนสับสนซัดกันแบบนี้สักพักใหญ่ๆจนในที่สุดสงครามก็สงบลงชาค่าได้บอกว่าฮอร์เน็ตเป็นเด็กเย็บผ้าที่ต่อสู้ได้มั่วโคตรแต่ก็ไม่เลวจากนั้นก็เลยมุ่งหน้าไปต่อแต่อุปสรรคก็มาไม่หยุดหย่อนกับดักก็มากมายก่ายกองเสียเหลือเกินดินแดนมดแห่งนี้มันอะไรกันวะแม่งโคตรเถื่อนฮอร์เน็ตได้พยายามปลุกสัญชาตญาณดิบแหวกเอาชีวิตรอดทุกวิถีทางรีบเสาะแสวงหาม้านั่งอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อรีบทำประกันชีวิตจะได้มีความยั่งยืนปลอดภัยในทรัพย์สินไม่สูญหายจนแล้วจนรอดก็หลงทางมาเจอรูปปั้นปริศนาอีกแห่งหนึ่งคราวนี้มันได้มอบสวิตช์สเต็ปทักษะตีนผีมาทำให้ฮอร์เน็ตวิ่งมาราธอนได้อย่างไม่ต้องทนเหนื่อยเดินอีกต่อไปในที่สุดก็ได้เจอกับห้องที่มีระฆังยักษ์อีกแล้วกลับมานั่ง30 บาทออโตเมติกนั่งสบายทุกตูดเวลานี้ยังไงก็ต้องจ่ายไม่ต้องคิดให้เยี่ยวเหลืองพักเสร็จแล้วก็ได้เวลาหวนกลับไปลุยแดนมดต่ออีกครั้งหนึ่งโดยคราวนี้ฮอร์เน็ตก็ได้ทำการบ้านมันฝึกวิชาปัดป้องแพรรี่ให้แม่นยำเพราะการบุกก็คือการป้องกันที่ดีที่สุดพร้อมกับท่าพุ่งเสียบสุดเท่แล้วก็ได้ฝึกควบคุมทักษะตีนผีสวิตช์สเต็ปให้แดดได้คล่องแคล่วแม้ในอากาศระหว่างการฝึกแดดก็ดันได้บังเอิญเจอกับน้องหมัดขี้เล่นติดแงกอยู่ในโอ่งซะงั้นจากนั้นฮอร์เน็ตก็ลุยขอคืนพื้นที่อย่างต่อเนื่องจนมาเจอกับอนุสาวรีย์ประหลาดและก็หนูน้อยกิลลี่ที่เล่นซ่อนแอบอยู่ฮอร์เน็ตคาดว่ารูปปั้นนี้น่าจะปั้นโดยฝีมือพวกมดงานที่มีความปราณีตสูงแล้วก็น่าจะเป็นแมลงเต้นรำที่มีความสำคัญต่อดินแดนมดแห่งนี้แง่และหนูน้อยกิลลี่ก็บอกว่ารูปปั้นมันชี้มือไปข้างบนมันน่าจะมีเบาะแสอะไรสักอย่างอยู่ซึ่งฮอร์เน็ตก็ได้แค่รับฟังเท่านั้นแล้วอยู่ดีๆบทจะเจอม้านั่งก็ดันเจอสักง่ายๆแต่พอเผลอนั่งปุ๊บก็ได้ยินเสียงคลิกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮอร์เน็ตคางเสียวตูดทันทีเกือบจะกลับบ้านเก่าในถ้ำที่มีเศษกระดองเยอะๆฮอร์เน็ตเผลอเก็บจนทะลุเข้าทางลับเดินไปข้างในสุดจะเจอแคมป์ของสคาซึ่งเป็นมดท่าทางต่างจากตัวอื่นดูท่าจะเป็นพ่อค้าลับแล้วก็พูดภาษาคนไม่เป็นแต่มีของดีมาขายโดยเฉพาะและคมเขี้ยววิถีโค้งโคตรคมโคตรแฟกเจอร์แมสหน้ากากกะโหลกที่ป้องกันให้เรามีโอกาสครั้งสุดท้ายในการรอดชีวิตจัดว่าดีซื้อใช้คุ้มก็เลยซื้อหมดตูดเลยระหว่างทางก็พยายามฝึกการสวนฟันดาบอยู่เนืองๆมีแววน่าจะเก่งชำนาญได้ในไม่ช้าแล้วก็ได้แวะมาที่เรือนจำอีกครั้งก็ได้เจอเจ้ากรีนเดลคุยขยะอยู่แล้วก็บอกว่าเขารู้ที่ซ่อนของดีจะบอกให้ถ้าทำให้กระเป๋าตังค์ของกรีนเดลตุงได้จริงๆฮอร์เน็ตก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่เกิดความโลภขึ้นในใจนิดนึงจึงโอนตังค์ให้ไป3 งวดสรุปคือมันหลอกแทกตูแล้วฮอร์เน็ตก็เดินทางมาถึงเดอะด็อกท่าเรือต่อมาก็เจอสถานีรถด่วนแต่สถานีดันมีกำแพงลับซ่อนอยู่ด้วย
เข้าไปก็เจอตัวหมัดซึ่งมันติดอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะต้องเสียเวลาช่วยอีกแล้วสิเนี่ยจากนั้นฮอร์เน็ตก็ได้มาเจอกับแมลงที่ซึ่งควบคุมเหล่าผีเสื้อประหลาดได้นามว่าเลสมันล่วงรู้ทุกปัญหาของฮอร์เน็ตได้หมดคาดว่าคงจะใช้ผีเสื้อจับตาดูฮอร์เน็ตทุกฝีก้าวแต่ก็ดันมาบอกว่าทุกปัญหาแก้ไขได้ง่ายๆโดยแค่ทำให้เราไปเกิดใหม่เฮ้ยแล้วมันจะมายุ่งอะไรกับตัววะก็เลยเกิดการปะทะกันฝีมือของเลสก็ถือว่าคล่องแคล่วร้ายกาจแต่มีน้ำยาแค่นี้ไม่ขนามือฮอร์เน็ตหรอกจนกระทั่งเลสเจอท่าไม่ตายซิลโซเฟียถึงกับสุดและก็เพ่นแนบไปฮอร์เน็ตก็เลยรีบตามไปปรากฏว่าดันเจอระฆังยักษ์อีกแล้วก็เลยต้องติดลั่นระฆังเพื่อเปิดทางก่อนซะงั้นจากนั้นฮอร์เน็ตก็เข้าสู่เส้นทางฟาฟิลทุ่งกว้างโคตรก็ได้ลองทดสอบฝีมือกับเหล่ามดรู้สึกว่าฝีมือจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นบ้างแล้วการเดินทางก็ยังเต็มไปด้วยฝูงมดและกับดักแต่ต่อมาก็เจอกับตัวหมัดติดกับเช่นกันระหว่างทางฮอร์เน็ตก็ได้เก็บประสบการณ์การต่อสู้ต่างๆเรื่อยๆเพื่อยกระดับตัวเองให้มากขึ้นไม่งั้นแค่คิดจะไปหนทางข้างหน้าต่ออนาคตก็แทบจะมืดมนจนสิ้นหวังได้เลยจนมาเจอกับชาคล่าอีกครั้งซึ่งคราวนี้เขาก็เริ่มได้เบาะแสของอาจารย์มากขึ้นแล้วจากนั้นก็มาเจอกับไททันมดยักษ์ซึ่งเป็นกำแพงมหึมาตกกระจายเลยนึกว่าเจอบอสซะแล้วที่ไหนได้ระแวงเกินเหตุแล้วไปต่อก็เจอกับบ้านบอลลูนขนาดยักษ์ที่มีซิมสตรีทแมลงที่มีความสามารถเย็บผ้าซับซ้อนระดับสูงได้บอกฮอร์เน็ตว่าตอนนี้ซิตาเดลหมายหัวเราอยู่แต่จะช่วยเราเย็บผ้าคลุมแดงให้บินโต้กระแสลมร้อนได้เหมือนแบ็กแมนให้ไปหาหนามแหลมที่ยืดหยุ่นแข็งแกร่งมาฮอร์เน็ตหูผึ่งทันทีอยากเป็นแบ็กแมนเลยรีบจะไปเก็บมาแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก็บมาจากตัวไหนแต่พอโดนแทงแค่นั้นแหละรู้ทันทีพอครบก็ไปให้ซีมสตีดเขาใช้เวลาแค่3 วินาทีก็เสร็จแล้วไวชิหายแต่ก็ผิดคาดพอลองใช้งานแล้วมันเหมือนล่มชูชีพมากกว่าปีกแบ็กแมนแต่ก็ใช้โต้ลมได้ชะลอการล่วงได้ก็ถือว่าซีมสตีดมันอัจฉริยะชัดๆสามารถสร้างผ้าคลุมที่สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงของโลกได้ระหว่างฝึกล่อนถลาลมก็ได้เก็บม้วนกระดูกจากซากผู้แสวงบุญที่มีภาษาแมลงอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกมาเก็บสะสมเล่นและก็ได้มาเจอกับเศษชิ้นส่วนหน้ากากเพิ่มพลังชีวิตโดยบังเอิญและแล้วระหว่างทางย้อนกลับไททันยักษ์ก็เผยโฉมมาเป็นหุ่นยักษ์จักรกลสังหารบอกได้อย่างหนึ่งเลยว่าเจ้ามดพวกนั้นมีวิทยาการเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆเป็นเผ่าพันธุ์นักล่าคล้ายกับพวกเพดเดเตอร์แต่เนื่องจากว่าไอหุ่นจักรกลเนี่ยมันน่าจะชำรุดและก็เก่ามากๆแล้ววิธีการต่อสู้ของมันก็เลยรู้สึกเชื่องช้าฮอร์เน็ตจับทางได้ไม่ยากนักและก็ได้เผด็จศึกโดยเหินไปทำลายหินขนาดยักษ์ข้างบนจนเกิดท่าไม่ตายขั้นสุดยอดดับเบิลเมเทโอแคชระเบิดหัวมันดังเต็มเหนียวแต่โอ้โหท่ามันโคตรแรงจนกระโหลกกันเหนียวที่ฮอร์เน็ตใส่แฟกเจอร์แมสถึงกับแตกเป็นสิ่งเสี่ยงจนเกือบตุยเช่นเดียวกันหลังจากนั้นฮอร์เน็ตก็เลยต้องไปขอพักที่มานั่ง30 บาทรักษาทุกตูดใกล้สถานีไม่งั้นเดี๋ยวจะคางเหลืองไปสักก่อย